หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลันปั๊บปั๊บหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลันปั๊บปั๊บหากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะเป็นอะไรกันเราจงปรบมือพลันปั๊บปั๊บเอาขมิ้นนับเลขกับพี่หมี